เราจะมาดูโจทย์การเคลื่อนที่ของรถไฟนะครับซึ่งมีอยู่หลากหลายแบบมากนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากนะครับมันจะมีสูตรและหลักการตายตัวอยู่ครับแค่แทนค่าก็ออกเลยนะครับก็เรามาดูสูตรพื้นฐานที่มาก่อนนะครับคือนี้นะครับความเร็วนะครับสามารถหาได้จากนะครับระยะทางส่วนด้วยนะครับเวลาครับซึ่งหน่วยเนี่ยดูที่หน่วยนะครับระยะทางเนี่ยอาจจะใช้เป็นกิโลเมตรครับหรือเป็นเมตรที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะมี2แบบนี้นะครับก็ถ้าเป็นเวลานะครับก็มักจะใช้เป็นชั่วโมงหรือเป็นวินาทีนะครับเป็น2หน่วยหลักๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นความเร็วเนี่ยนำมาหารกันนะครับหน่วยก็จะมีนะครับกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงหรือว่านะครับเมตรต่อวินาทีครับ2แบบหลักๆนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้ก็คือสูตรพื้นฐานนะครับที่เราใช้นะครับแต่ว่านะครับในโจทย์เรื่องนี้นะครับเป็นการหาเวลานะครับรถไฟ2ขบวนนะครับที่เคลื่อนที่ผ่านกันผ่านชันชาลาผ่านอุโมงค์หรือผ่านเสาไฟแบบนี้นะครับใช้เวลาเท่าไหร่เราก็อาจจะย้ายสูตรนี้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับคือเวลานะครับเดี๋ยวนะสักครู่นะคือเวลาที่ผ่านพ้นครับย้ายจากสูตรเมื่อกี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นระยะทางแต่อันนี้ขอเรียกใหม่นะแทนที่จะใช้เป็นระยะทางก็คือเป็นความยาวนะครับของวัตถุครับส่วนด้วยความเร็วสัมพัทธ์นะครับความเร็วสัมพัทธ์เนี่ยหมายถึงความเร็วของวัตถุที่เปรียบเทียบกันนะครับก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับความยาววัตถุส่วนด้วยความเร็วสัมพัทธ์นะครับแล้วก็มันจะมีการคูณหน่วยเพิ่มแบบนี้นะครับปกติบางทีเนี่ยความยาววัตถุในโจทย์มักจะให้มาเป็นเมตรนะครับแล้วก็ในขณะที่ความเร็วเนี่ยให้มาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะ km ทับ h นะครับการแปลงให้อยู่ในหน่วยเดียวกันนะครับโจทย์มักจะถามเป็นเมตรต่อวินาทีถามหน่วยของเวลาเป็นวินาทีนะครับก็แปลงจากอย่างนี้ครับความยาววัตถุจากเมตรให้เป็นเมตรเนี่ยนะครับเราต้องหารด้วยนะครับ1,000เอาตัว 1,000 มาคูณเอามาหารนะครับขณะที่ความเร็วนะครับสังเกตจากหน่วยเวลานะครับเวลาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นชั่วโมงนะครับถ้าเราจะทำให้เป็นวินาทีนะครับเราก็มาคิดครับ1ชั่วโมงจะมี60วินาทีและ1นาทีก็มีอีก60วิเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น60คูณ60หรือเท่ากับ3,600เป็นตัวที่เอามาคูณเพื่อเปลี่ยนหน่วยนะครับอันนี้คือส่วนของหน่วยนะครับคราวนี้มาดูว่าแต่ละตัวแปรเนี่ยคิดยังไงบ้างนะครับก็จะมีอย่างนี้ครับความยาวเนี่ยนะครับของวัตถุเนี่ยดูตัวนี้ก่อนหมายถึงอะไรบ้างนะครับก็จะมีนะครับอย่างเช่นนะครับรถไฟชานชาลานะครับสถานีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอุโมงค์นะครับรถไฟแล่นผ่านนะครับลอดผ่านเนี่ยซึ่งตรงนี้นะครับเวลาคิดให้เอานำมานะครับเป็นเวลาคิดให้เอามาบวกนะครับมีกี่วัตถุที่เคลื่อนที่ผ่านก็แล้วแต่นะก็จะ
เป็นรถไฟ2 ขบวนก็รถไฟ2 ขบวนบวกกันนะครับชานชาลารถไฟผ่านชานชาลาก็คือเอาความยาวของรถไฟกับชานชาลามาบวกกันอันนี้คือบอกว่าเราจะใช้นำมาบวกกันเสมอนะครับไม่มีลบนะครับบวกอย่างเดียวในขณะที่ความเร็วสัมพัทธ์นะครับแบ่งเป็น2 กรณีนะครับคือถ้านั่นนะครับนะหรือเคลื่อนที่สวนกันนะเวลาคิดเนี่ยนะครับให้เอามาบวกกันครับเดี๋ยวนะคือให้เอาความเร็วของวัตถุทั้งสองเนี่ยมาบวกกันนะครับสังเกตจากอะไรนะครับสังเกตจากเวลาเราขับรถนะครับถ้าเราสวนกับรถอีกคันหนึ่งนะครับคนจะมีความเร็วเวลาที่จะผ่านกันเนี่ยเร็วมากนะครับเวลาแป๊บเดียวแต่ถ้านะครับนั่นตามกันนะครับหรือวิ่งตามกันเนี่ยคันหนึ่งพยายามจะแซงอีกคันหนึ่งนะครับนะโดยมาจากฝั่งเดียวกันเนี่ยนะครับแบบเนี้ยความเร็วสัมพัทธ์เนี่ยให้เอามาลบกันถามว่าทำไมต้องลบนะครับเพราะหลักเดียวกันครับสังเกตเวลาเคลื่อนที่นะครับถ้าเราขี่รถแซงรถอีกคันหนึ่งนะครับกว่าที่เราจะผ่านคันอีกคันหนึ่งนั้นได้นะครับเวลามันจะใช้มากกว่าขณะที่เราสวนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จำว่าความเร็วสัมพัทธ์ที่มันใช้ในสูตรนี้นะครับแล่นสวนกันนะครับเอามาบวกส่วนแล่นตามกันให้เอามาลบครับเราไปดูตัวอย่างโจทย์แล้วกันนะครับโจทย์แบบแรกเลยนะครับข้อ1นะครับรถไฟนะครับยาว300 เมตรนะครับมีความเร็วอันนี้เป็นแบบพื้นฐานมากเลยนะมีความเร็วครับ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใช้เวลาเท่าใดนะครับมีผ่านเสาไฟฟ้าโจทย์จริงๆมีตัวเลขแค่2 ตัวให้นั้นนะครับความยาวรถไฟและความเร็วโดยที่วัตถุหนึ่งเนี่ยมันเป็นแค่จุดแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนที่นะครับก็คือไอ้เสาไฟฟ้าเนี่ยความหมายของโจทย์คือถามว่ารถไฟเนี่ยตั้งแต่ต้นขบวนจนท้ายขบวนเนี่ยใช้เวลาในการผ่านเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งในเวลาเท่าใดนะครับเราก็มาดูสูตรนะครับเวลาครับเท่ากับครับผมใช้คำนี้เลยกันผลบวกครับผลบวกของความยาวนะครับส่วนด้วยความเร็วสัมพัทธ์ครับก็สำหรับข้อนี้นะครับไม่ซับซ้อนเพราะว่ามันมีอย่างละอันนะครับความยาวตอนนี้มีรถไฟอันเดียววัตถุเดียวนะครับก็เป็น300นะครับความเร็วสัมพัทธ์เนี่ยเนื่องจากมีวัตถุเดียวเหมือนกันนะครับที่เคลื่อนที่เสาไฟฟ้ามันหยุดนิ่งก็ความเร็วไม่ได้มาคิดนะครับก็เลยเป็น60อันนี้ที่เราต้องเพิ่มขึ้นมานะครับปกติโจทย์จะถามหน่วยเป็นวินาทีก็คือให้คูณด้วย 3,600 ส่วนด้วย 1,000 นะครับแล้วเราก็ตัดธรรมดาเนี่ยแหละครับอันนี้ผมตัด60หาร300ได้5นะเดี๋ยวนะครับเนี่ยง่ายๆนี่แหละนะครับอันนี้ตัดนี่นะครับ5ตัดเหลือ2 2ตัด3 6 18ครับก็เลยตอบ18 วินาทีแบบนี้ครับอย่าลืมตัวเลขที่มาคูณตรงนี้นะครับเพื่อให้เป็นวินาทีคูณด้วย 3,600 นะครับส่วนด้วย 1,000 นะครับ
ไปดูข้อต่อไปครับนะแบบที่2นะครับแบบที่2ครับโจทย์เป็นแบบนี้นะครับอุโมงค์นะครับยาว 1,250 เมตรแล้วก็นะครับรถไฟยาว250 เมตรนะความเร็วของรถไฟนะครับอยู่ที่เดี๋ยวสักครู่นะครับความเร็วของรถไฟเนี่ยอยู่ที่40 กิโลเมตรครับต่อชั่วโมงครับรถไฟนะครับใช้เวลานะครับเท่าใดเคลื่อนที่ผ่านอุโมงค์นะครับคือหมายถึงว่าตั้งแต่เข้าจนออกเนี่ยนะครับหัวขบวนเข้าไปแล้วท้ายขบวนออกมาจนเสร็จใช้เวลาในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับในหน่วยเป็นวินาทีนะครับถ้าเรามาดูนะครับระยะเนี่ยหรือความยาวเนี่ยมี1,250 เมตรนะครับแต่ความเร็วมีความเร็วอันเดียวคือความเร็วของรถไฟนะครับอุโมงค์มันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยถูกไหมครับเพราะนั้นเมื่อเรามาคิดนะครับทดแทนค่านะเวลาเท่ากับผลบวกของระยะทางก็คือผลบวกของความยาววัตถุก็คือ1,250บวก250ครับแล้วก็หารด้วยความเร็วสัมพัทธ์ในที่นี้มีวัตถุเดียวเลยไม่ต้องบวกนะไม่ต้องบวกลบก็เป็น40นี้นะครับแล้วก็คูณเลขเพื่อใช้ในการเปลี่ยนหน่วยคือ3,600ส่วน 1,000 นะครับแล้วเราก็มาคิดเลขต่อนะเพื่อจะตัดนะครับมันก็ได้1,500ส่วน40คูณ3,600ส่วน 1,000 นะครับผมตัดที่เลยกันเอา500ตัดตรงนี้ได้3อันนี้ได้2นะครับ2อันนี้ได้1,800นะ0ตัด0นะครับ1,800หาร180นะหาร4ครับได้อยู่ที่45วินาทีครับใช้เลขในการหารธรรมดาได้เลยครับเป็นคำตอบครับอันนี้คือรถไฟมีความยาวผ่านวัตถุที่มีความยาวแต่หยุดนิ่งอย่างเช่นอุโมงค์หรือชานชาลาหรือสถานีรถไฟแบบนี้นะครับแบบนี้ต่อไปดูกรณีที่3นะครับกรณีที่3นะก็จะเป็นนะครับรถไฟนะครับยาวเดี๋ยวนะ300 เมตรครับความเร็วอยู่ที่นะครับสักครู่นะครับความเร็วเป็น53 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับส่วนนะครับคนวิ่งนะครับความเร็วของคนที่วิ่งเนี่ยเป็น7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับใช้เวลาเท่าใดครับถึงจะผ่านพ้นกันนะครับผมขอย่อคำว่าผ่านพ้นแล้วกันนะครับมาดูโจทย์ข้อนี้นะครับมีความยาววัตถุแค่อันเดียวนะครับคือรถไฟนะครับส่วนคนนี้ไม่คิดนะความสูงเนี่ยไม่คิดนะครับเราพูดถึงระยะทางในแนวราบคนก็ไม่มีความสูงไม่มีความยาวนะครับแต่ความเร็วสัมพัทธ์ที่มาคิดเนี่ยมี2ค่านะครับค
คือความเร็วของรถไฟกับความเร็วของคนกรณีนี้นะครับคือวิ่งสวนนะครับวิ่งสวนกันนะครับเมื่อเรามาแทนสูตรครับก็ได้เวลาที่ผ่านพ้นเนี่ยเท่ากับนะครับความยาวเนี่ยจริงต้องบวกกันแต่มีอันเดียวคือความยาวรถไฟในขณะที่ความเร็วสัมพัทธ์นะครับถ้าวิ่งสวนกันให้มาบวกกันนะครับก็เป็น53บวก7แบบนี้นะครับแล้วก็คูณ 3,600 ส่วน 1,000 ครับนะเลขเหมือนจะเหมือนอย่างแรกนะครับมันก็จะได้ออกมาที่นะครับ300ส่วน60คูณกับ 3,600 ส่วน 1,000 ครับก็ธรรมดานี้6ตัดได้1 60นะครับได้5ตอนนี้ผมตัด0แล้วกันนะครับ5ก็ตัดเหมือนเดิมกับ10เหลือ2ก็ตัดได้18เพราะนั้นคำตอบก็คือ18วินาทีครับนะนี้เป็นกรณีที่3นะครับของโจทย์ที่เจอนะครับต่อไปดูกรณีที่4ครับกรณีที่4เนี่ยเป็นกรณีที่ผมชอบออกบ่อยนะครับกรณีที่รถไฟ2ขบวนนะมีความยาวแล้วก็มีความเร็วด้วยนะครับคือรถไฟนะครับขบวน1นะครับยาวอยู่ที่200เมตรครับความเร็วเป็นเดี๋ยวนะความเร็วเป็น35กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวิ่งสวนขบวนนะครับวิ่งสวนอีกขบวนซึ่งยาวนะครับ100เมตรความเร็วเป็น25กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องหาเวลาครับที่ผ่านพ้นดูกันนะครับรถไฟขบวนหนึ่งเนี่ยยาว200เมตรนะครับอีกขบวนหนึ่งยาว100เมตรก็มาเดี๋ยวนะครับวิ่งสวนกันครับโดยที่คันหนึ่งขบวนหนึ่ง35อีกขบวนหนึ่งความเร็วเป็น25นะครับเอามาแทนสูตรก็ได้แบบนี้นะครับเวลาเท่ากับความยาว2อันบวกกัน200บวกกับ100นะครับหารด้วยความเร็วสัมพัทธ์เนี่ยนะครับเนื่องจากวิ่งสวนกันนะเข้ามาบวกกันครับ35บวก25เดี๋ยวนะสักครู่นะ35นะครับบวก25คูณ 3,600 ส่วน 1,000 เหมือนเดิมนะครับก็จะได้อย่างข้างล่างดีกว่านะ300ส่วน60เอาเลขเดิมเลยส่วนได้3,600 ส่วน 1,000เขาไม่คิดก็ได้ตัวเลขเดิมนะครับแต่หลักคิดมันต่างกันนะ18วินาทีครับพอดีผมไม่ได้เช็คเลขมันซ้ำครับต่อไปดูกรณีสุดท้ายครับคือกรณีที่5นะครับรถไฟนะครับยาว150เมตร
ลี่ยนนิดนึงนะเลขมันดูไม่ออก150 เมตรนะครับความเร็ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับลั่นตามขบวนครับรถไฟยาว250 เมตรซึ่งขบวนนี้นะครับความเร็วอยู่ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนานเท่าใดครับผ่านพ้นหมายถึงว่าลำแรกเนี่ยขบวนแรกซึ่งความเร็วสูงกว่าเนี่ยพยายามจะแซงอีกขบวนนึงนะครับเหมือนเดิมครับเรามาดูมีขบวนแรกความยาว150ขบวน2ความยาว250ในขณะที่วิ่งแบบไหนนะครับก็คือแล่นตามกันครับที่จะแซงกันแบบนี้นะและความเร็วที่ต้องใช้คือ50กับ30นะครับมาดูนะครับเมื่อเราแทนค่านะครับได้เวลาเท่ากับระยะทาง2อันหรือความยาว2อันบวกกัน150บวก250ส่วนด้วยนะครับ เนื่องจากแล่นสวนกันนะครับแล่นตามกันนะคนละสัมพัทธ์เนี่ยจะช้านะครับหรือน้อยลงก็ต้องเอาความเร็วมาลบกันครับก็คูณ3,600ส่วน 1,000 เหมือนเดิมนะครับขออีกนิดนะครับตรงนี้ก็เป็น500ส่วน20คูณ3,600ส่วน100นะครับส่วน 1,000 นะก็ตัดไปแล้วกันนะครับตัดง่ายๆผมตัดนี่นะ20หาร500ได้25นะครับอันนี้0แล้วก็เอา5ตัดแล้วกันเหลือ2เหลือ5นะครับแล้วก็2ตัดนี่อีก18นะสักครู่เห็นละเดี๋ยวนะผมเลขเดี๋ยวผมแก้เลขนิดนึงครับเลขความยาวมันผิดบวกเลขผิดเจอเลย150บวก250เป็น400นะครับส่วน20คูณ3,600ส่วน1,000นะครับก็ตรงนี้ก็ตัดหารเลย20นะครับตรงนี้ก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ10ตัดได้2นะครับเหลือ2คูณ3 6ก็ได้อยู่ที่12นะครับวินาทีเป็นคำตอบครับนะโจทย์เรื่องการเคลื่อนที่ของรถไฟก็จะมี5แบบนี้นะครับที่แบบที่น่าจะออกคือ2แบบสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นรถไฟ2ขบวนแล่นตามกันหรือแล่นสวนกันนะครับสูตรข้อตายตัวแค่นี้ครับไม่ยากนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับเรื่องของการเคลื่อนที่ไปซึ่งยากกว่านี้นะครับสวัสดีครับ